วัสดีครับนับตั้งแต่วันแรกที่เราได้มีโอกาสรวมตัวกันในนามทีมบาโวนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับเป็นเรื่องราวที่พวกเราประทับใจกันทั้งนั้นนะครับก็สำหรับความหมายของบาโวทีมนะครับคุณต้องใช้ใจแรกใจมาเท่านั้นนะครับถึงจะรู้ความหมายมันที่แท้จริงนะครับไม่น่าเชื่อนะครับก็จะมาถึงวันนี้ได้นะครับก็ดีใจนะครับที่พวกเรายังคงรักกันอย่างเหนียวแน่นนะครับถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นจะตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับและต่อไปนี้ก็คือส่วนหนึ่งของความคิดความในใจของพวกเรานะครับที่มีต่อ Bravo ว้าว สวัสดีครับ Bravo Team วันนี้ผมอยู่ที่ทำงานนะครับวันงานเนี้ยผมไม่ได้ไปด้วยนะพอดีมีงานด่วนเข้ามางั้นก็ฝากความคิดถึงทุกคนทุกท่านนะครับถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่นั่นครับ Bravo Team ฝากคิดถึงพระดามเป็นพิเศษด้วยนะครับอย่าลืมภูมิกลับไม้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหัวหน้าทีมผู้ก่อตั้ง Bravo และสมาชิก Bravo ทุกท่านผมดาวจินโดเบสกองไทยในปีนี้ขอบคุณครับโอกาสที่มอบให้นะขอบคุณที่ได้ให้ร่วมทีมกันขอให้บาโวทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดถึงรักบาโวปลอดภัยเสมอนะครับทุกภารกิจไม่ได้ไปงานด้วยนะครับครับผมจอมโค้ชทีมครับโรดมาสเตอร์ทำชั่วโมงมาตลอดปีนี้ครับเพื่อจะพาขออนุญาตเชิญผู้พันดามลองพูดกับไม้หัวหน้าเอและพ่อเขียวสุดยอดของลูกจอมครับเจอกันครับปีนี้ครับเพื่อจะพาครับได้ขึ้นเครื่องแน่นอนแน่นอนครับเขาเกี่ยวไหมเกี่ยวครับเขาเกี่ยวไหมลองเสียไม่เขาคนนู้นน่ะเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวสวัสดีครับผมจอมโค้ชทีมครับสำหรับความในใจที่กล่าวถึงกลุ่มบาโวทีมครับมีแต่ใจให้กันทั้งนั้นครับมาด้วยใจไม่มีอย่างอื่นครับใจให้กันใจให้กันใจให้กันต้องพอแล้วครับอย่างอื่นเริ่มตามเองครับขอบมากครับสวัสดีครับผมนิกิบัตปัจจุบันนะครับผมเองบอกว่าผมดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมบาโวนะครับต้องขอบคุณท่านผู้นำนะครับท่านนาวีบรรพตแสงบรรจงครับที่เป็นผู้ก่อตั้งทีมมาโวขึ้นมาครับทำให้ผมได้มีโอกาสได้ไปใช้ความสามารถครับไปใช้วิธีนี้ในการพัฒนาจิตวิญญาณสามารถของเองนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้พบกับทีมมาโวอีกครั้งหนึ่งในบรรยากาศที่ไม่ใช่ข้างสนามโดดครับท่านทุกคนครับสวัสดีครับผมไม้นะครับไม้ทองหล่อสีจริงแล้วผมไม่อยากจะเปลี่ยนงานทำไมถึงเป็นทองหล่อสีไม่ใช่ครับยินดีมากๆนะครับที่ได้อยู่ในร่วมทีมนี้นะครับทีม Bravo ทีมโดดร่มที่ผมเชื่อว่าวันนี้มีแต่ใครหลายๆคนที่อยากจะมาร่วมทีมด้วยแต่จริงแล้วเราโอเพ่นหมดทุกคนนะครับเรามีความสุขกับกีฬาเดียวกันมีอธิษฐานเหมือนกันนะครับขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆที่ทีมมอบให้นะครับทุกคนครับผมจะจดจำตลอดไปไม่ลืมครับมีอะไรผมรับใช้ผมยินดีครับผมครับสวัสดีครับเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมพันเจเอกนัทพรภาคภูมิครับวันนี้เข้าในฮันเวนกองพันรถถังเป็นวันแรกตั้งแต่ที่ย้ายมานะครับสำหรับผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมกับทีมบาโวขอให้พวกเรารักกันนานๆครับและรักกันตลอดไปเท่านั้นแมนๆสวัสดีครับผมเอสลายเกียวครับสำหรับผมแล้วนะครับ Bravo เนี่ยผมถือว่าเป็นการรวมตัวกันที่
ราะว่าทีมบาโวเนี่ยเป็นทีมไม่ธรรมดาครับคนไม่ธรรมดาเท่านั้นนะครับที่จะมาอยู่ทีมนี้ได้เนี่ยเพราะว่าการรวมตัวกันของเรานั้นทุกครั้งต้องมีอะไรที่น่าตื่นตาและก็ตื่นใจครับสิ่งแรกเรามาจากคนละทิศคนละทางคนละเหล่าทัพแต่การรวมตัวของเรานั้นกลมกล่อมนะครับเหมือนอาหารจานเด็ดหรืออาหารที่รสชาติเยี่ยมอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าการรวมตัวของเรานะครับมันเป็นความสำเร็จนะครับเป็นความสำเร็จของการแข่งขันกีฬาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์นะครับในการแข่งกีฬากองทัพไทยแต่ความสำเร็จของเราก็คือทีมเรารักกันครับมีความรักให้กันและกันรักกันทุกวันสมัครสมานสามัคคีเหนียวแน่นมากๆนะครับถึงแม้จะจบการแข่งขันไปแล้วเราก็ยังรักกันนะครับอยู่เหมือนเดิมเขารู้สึกกับทีมบาโวนะครับผมรู้สึกรักและผูกพันอย่างมากนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับที่ตัวผมได้มาร่วมทีมกับทีมบาโวก็มีความสุขทุกครั้งสนุกทุกครั้งหลากหลายรสชาติครับในการร่วมทีมของเราผมก็อยากจะให้มีทีมบาโวอีกต่อไปทุกปีนะครับถ้าเป็นไปได้ผมรักและคิดถึงทุกคนนะครับอยากร่วมโดดร่วมกินกับพวกเราตลอดไปนะครับ Once a Bravo Always Bravo รัก Bravo ทุกคนครับแล้วเจอกันครับ1 2 3 Bravo สวัสดีครับ Bravo Team บนวิธีด้วยกันรักนั้นทุกคนแล้วเจอกันบาร์มี่พี่คนเหนือสวัสดีครับบาโวทีมนี่คือความภาคภูมิใจของผมนี่คือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นสิ่งที่สองก็คือการได้ร่วมงานของบาโวทีมความครบหมดแล้วร่มอยู่ในกล่องไม่อยากออกมาโชว์เดี๋ยวเราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้แล้วจะรู้ว่านำของปาหน้าที่เชิดเป็นอย่างไรรักทุกคนก็ไม่อยากจะบอกความในใจมากมายนะครับแต่ว่ามีความสุขถ้าสำหรับการที่ทีมบาโวได้รวมตัวกันในวันที่22ที่จะถึงนี้ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนรักด้วยความจริงใจครับไม่ใช่โกหกครับที่ว่าจะดูหน้าตาคนซื่อๆอย่างผมเนี่ยไม่เคยโกหกใครแล้วคิดยังไงพูดอย่างนั้นครับแต่ตอนนี้ตังค์หมดแล้วครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่22ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับก็อยากจะบอกว่าบาโวเป็นทีมที่มีความเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วครับแบบคือบุคลิกสไตล์ต่างๆไม่ต้องเอาใจใครเลือกคนมาจากความชอบเหมือนกันนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากที่สุดแล้วในเวลาที่ตกลงของกองทัพไทยที่เห็นมานะครับที่มาโว้คือที่สั่งที่ใครๆก็อยากเข้ามาส่วนร่วมผมคิดว่าขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามาร่วมตั้งแต่ตอนเริ่มก่อตั้งก็รู้สึกดีครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับผมติ๊กกี้ครับฉายายังไม่มีก็ดีใจครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมบาโวครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างภาคต่างเราต่างถิ่นกันแต่ว่าเราก็มีใจรักในเรื่องเดียวกันคือการโดดร่มผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามารวมตัวกันได้และเกิดสายสัมพันธ์พิเศษก็คือทีม
และทีมนั้นก็คือทีมบาโวครับได้ข่าวว่าบาโวกำลังจะรวมตัวกันนั้นสร้างวีรกรรมครั้งยิ่งใหญ่การรวมตัวครั้งนี้มีแต่คนไม่ธรรมดามารวมกันงานนี้ผมจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดจะเป็นยังไงงั้นพรุ่งนี้เจอกันครับรักบาโวทุกคนครับรักบาโวครับรักกันมากมายแต่เราก็ยังรักกันเราโว้เรามากันด้วยใจไม่มีใครบังคับเราเต็มใจที่จะทำเพราะเราคือเราโว้รักนะทุกคนรักนะเราโว้